สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมเอกในช่องดีจังทีวีนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีเรื่องตื่นเต้นมากๆจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ทำรถฟู้ดทรัคเหมือนผมอันนี้เนี่ยคือความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับสำหรับคนที่ทำรถฟู้ดทรัคผมจะมาแนะนำเครื่องโซล่าเจเนเรเตอร์หรือว่าที่เราเรียกว่า power station ให้คุณผู้ชมรู้จักคืออันนี้คือไม่ใช่การโฆษณาสินค้าอะไรนะครับคือมันตอบโจทย์ของคนที่ทำรถฟู้ดทรัคอย่างผมได้ดีมากๆนะครับหลังจากที่ผมได้ศึกษาหาข้อมูลแล้วคุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยินเครื่อง power station ในท้องตลาดทั่วไปนะครับก็คล้ายๆกับเครื่อง power bank ตัวใหญ่ๆแต่ตัวนี้ที่ผมบอกคุณผู้ชมมันมีปลั๊กไฟ30แอมป์คือปลั๊กไฟตัวใหญ่ๆผมมองหาในท้องตลาดมานานมากแล้วซึ่งเราใช้อยู่ในรถฟู้ดทรัคของเราอยู่แล้วมีเครื่องตัวนี้แหละครับที่เขาทำมาแล้วก็ตอบโจทย์เรามากไม่ใช่แต่เพียงคนที่จะทำรถฟู้ดทรัคนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปทำงานใช้งานอย่างอื่นก็ได้คือคุณผู้ชมดูคลิปวันนี้นะครับคุณผู้ชมอาจจะมีไอเดียเอาไปทำอย่างอื่นได้อีกหลายอย่างเลยใครได้ชมคลิปที่ผมไปถ่ายที่ในซีแอตเทิลที่เพื่อนผมโดนขโมยเครื่องปั่นไฟไปหลังจากนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมมันทำให้ผมเกิดความคิดขึ้นมาว่าถ้าเกิดเราไม่มีเครื่องปั่นไฟจริงๆเราจะมีอะไรมาทดแทนหรือใช้แทนกันได้ไหมมีอะไรไหมที่มันจะสะดวกเคลื่อนย้ายได้ยกได้อะไรเงี้ยผมหาข้อมูลแล้วผมก็เลยถามไปยังบริษัทบูเอดี้มีอะไรที่จะแนะนำเราไหมเครื่องอะไรที่น่าสนใจที่จะมาทำงานแบบนี้ประเภทนี้ได้นะครับหลังจากที่ผมได้คุยกับบริษัทสักพักหนึ่งนะครับเขาก็เลยสนใจแล้วก็เลยอยากส่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาให้เราได้ทดลองใช้งานจริงๆนะครับบนรถฟู้ดทรัคเพื่อจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมอีกหลายๆคนที่ทำอาชีพเดียวกันนี้บริษัทบูเอดี้ได้ส่งตัว power station ตัวนี้มาให้ผมทดลองใช้นะครับตัวที่เราได้รับมานะครับชื่อรุ่นว่า AC 200 Max นะครับขนาด 2,048 วัตต์แต่ว่าสามารถเพิ่มพลังงานได้อีกนะครับเขามีตัวแบตเตอรี่เสริมเข้าไปอีกถ้าใครที่ต้องการทำงานมากกว่านี้เจ้าเครื่องตัวนี้นะครับมันสามารถต่อเชื่อมแผงโซลาร์เซลล์ได้ด้วยขณะที่เราใช้งานเราสามารถชาร์จมันไปได้ในตัวในอนาคตผมก็จะติดแผงโซลาร์เซลล์อยู่แล้วเท่ากับเวลาเราไปใช้งานไปขายของเราสามารถใช้พลังงานธรรมชาตินะครับจากพระอาทิตย์ได้เลยขนาดก็จะเบากว่าเครื่องปั่นไฟทั่วไปพอหิ้วได้2คนก็สบายคนเดียวก็ยังโอเคเครื่องปั่นไฟที่ผมเคยให้ดูบางเครื่องที่รุ่นประมาณสัก 3,000 4,000 คือต้องใช้ผู้ชายยกกันเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นมากๆเลยตัวนี้นะครับมันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงคนทำรถฟู้ดทรัคแล้วคนที่ต้องใช้เจเนเรเตอร์เครื่องปั่นไฟนะครับในการใช้งานทั่วไปไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับถึงแม้บริษัทเขาจะส่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาให้ผมได้ทดลองใช้ฟรีๆนะครับแต่ว่าความคิดเห็นต่างๆข้อดีข้อเสียนะครับเขาเปิดโอกาสให้ผมพูดได้อย่างเต็มที่ใช้ได้จริงหรือว่าไม่ได้จริงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังทุกอย่างนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเดี๋ยวการใช้งานจริงนะครับทุกรูปแบบเลยแบบละเอียดเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้คุณผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งในคลิปต่อๆไปตื่นเต้นมากๆวันนี้ผมเพิ่งกลับมาจากขายรถฟู้ดทรัคพอดีคุณผู้ชมตื่นเต้นมากๆเลยนี่ครับคุณผู้ชมมาถึงแล้วนี่ตัวนี้วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการอันบ็อกให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับว่าเครื่อง power station ตัวนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับที่เขาส่งมาให้เราทดลองใช้ดูส่วนรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมจะใช้งานจริงทดลองใช้อีก2สัปดาห์แล้วผมจะมาเล่าให้ฟังทำอะไรได้บ้างวันนี้เดี๋ยวเราอันบ็อกดูก่อนเปิดออกมาแล้วใหญ่อยู่นะครับเขาเอากล่องเนี่ยซ้อนกล่องอีกทีหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมดูก่อนนี่นะครับอันนี้ก็เป็นเดี๋ยวผมยกอันนี้ออกมาก่อนแล้วกันอ๋อนี่ตัวเครื่องอยู่นี่คุณผู้ชมแพ็กเกจแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีเป็นแมนนวลอันนี้คือรุ่นนะครับโมเดล200 Max แล้วก็ที่เขาให้มาอันนี้เป็นชาร์จเจอร์นะครับอันนี้น่าจะเป็นที่ชาร์จเอาไว้ชาร์จตัว power station ตัวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวดูในแพ็กเกจนี้มีอะไรบ้างในนี้ก็จะมีปลั๊กไฟให้เราทั้งหมดเลยนะครับมีที่ชาร์จแบบต่างๆคุณผู้ชมตัวนี้นะครับเป็นตัวจะมีหัว MC4 เสียบกับแผงโซลาร์เซลล์เราไปตั้งไว้บนรถฟู้ดทรัคของเราก็ได้นี่ก็คือตัวเครื่อง power station ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมยกให้ดูนิดหนึ่งก็ป
ประมาณน้ำหนักตามในสเปคเขาเนี่ยก็คือ61 พาวด์นะครับถ้าเทียบกับพวกเจเนเรเตอร์ทั่วไปในขนาดที่ไซส์เนี้ยถือว่าตัวเนี้ยไม่ได้หนักอะไรนะครับก็ถือ2คนหรือคนเดียวได้ก็ยังโอเคนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆฟังก์ชันต่างๆเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งคือของผมเนี่ยเราตั้งใจที่จะเอาไปใช้ในรถฟู้ดทรัคเลยขณะที่เราใช้งานเราสามารถชาร์จเจ้าตัวนี้ด้วยแผงโซลาร์เซลล์ได้เพราะงั้นเราจะใช้งานได้อย่างต่อเนื่องตัวนี้นะครับคุณผู้ชมทำไมทำให้ผมถึงสนใจมากๆแล้วก็หลายๆยี่ห้อไม่มีตรงนี้เพราะไอ้ตัวนี้เลยนะครับเต้าเสียบตัวนี้30 แอมป์เราจะไปใช้ในพวกรถ RV ก็ได้หรือว่ารถฟู้ดทรัคของผมก็ใช้ได้เช่นเดียวกันเราสามารถเสียบแล้วใช้งานได้ทั้งรถเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นเครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ทำครัวไมโครเวฟอะไรในรถเครื่องดูดอากาศในแพ็กเกจของเขาทั้งหมดนะครับก็มีมาให้เราแค่นี้ที่ชาร์จที่อะไรต่างๆเนี้ยส่วนแผงพวกโซลาร์เซลล์หรือว่าอุปกรณ์แอ c เซสซอรี่เสริมเราเข้าไปดูที่เว็บไซต์ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับคุณผู้ชมลองไปศึกษาดูผมตื่นเต้นมากๆโปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับผมจะใช้งานจริงๆแล้วไปลองใช้ที่รถฟู้ดทรัคของเราแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังว่ามันจะมาแทนเจเนเรเตอร์ที่เราใช้กันทุกวันนี้ได้หรือเปล่านะครับถ้ามันได้จริงๆนี่มันถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นเกมเชนเจอร์เลยนะครับของคนที่กำลังทำรถฟู้ดทรัคยังไงก็ต้องขอบคุณบริษัท Blue Yeti นะครับที่ส่งผลิตภัณฑ์นี้มาให้เราได้ทดลองใช้นะครับแล้วก็รีวิวในช่องดีจังทีวีนี้วันนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในช่องดีจังทีวีวันนี้ผมเอกสวัสดีครับ